กันด้วยชุดนอนเลยนะน้ำท่าไม่อาบหน้าตาไม่อาบสวัสดีค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะพากันไปตกปลานะคะรอคุณสามีไปซื้อของที่แคนาเดียนไทยสวัสดีค่ะตอนนี้เรามาหยุดที่ร้านขายอุปกรณ์ไม่ใช่ขายอุปกรณ์ขายรถพวกนี้รถไบค์มอเตอร์ไบค์เขาเรียกมอเตอร์ไบค์อะไรสักอย่างเนี่ยรถขับมอเตอร์ไซค์ขับตามป่าตามเขาตามทุ่งอะนะYeah, moment. I want something sour. Do you have anything sour? Anything sour? Sour. Ice cream sour. Ice cream lemon. ค่ะดูรถเป็นศูนย์ยามาฮ่าค่ะศูนย์ที่ขายรถพวกนี้ค่ะแล้วพอดีเพื่อนเขามาเปิดร้านขายไอศครีมขายพวกอาหารขายสแน็คอะไรตรงนี้นะเดี๋ยวพาไปดูรถก่อนที่นี่เขาจะนิยมรถแบบนี้กันนะนิยมมากเลยเพราะมันลุยในป่าในเขาดีแล้วก็ตามทุ่งมันจะลุยมากเลยค่ะแล้วก็ค่อนข้างจะเซฟตี้กว่ามอเตอร์ไซค์ปกติแบบบ้านเรานะเขาจะนิยมมากเลยค่ะที่นี่ของศูนย์ยามาฮ่าเขาขายเรือมีเรืออยู่ตรงนู้นด้วยนะคะเรือขายรถขายเรือขายมอเตอร์ไซค์อะไรพวกนี้ค่ะแล้วก็สกีดูอะค่ะสกีดูคือรถที่ขับบนหิมะอะค่ะแต่ว่าตอนนี้หน้าร้อนเขาก็ไม่มีสกีดูให้โชว์ให้ดูนะก็จะเป็นรถแบบนี้มอเตอร์ไบค์แบบนี้แล้วก็จะเป็นเรือ It's side by side. They call them. side by side It's like a four-wheeler, but you sit side by side in it, like you drive it like a car. Richard has the white one actually. side by side มอเตอร์ไบค์ Side by side, yeah. โอเค It's like a four-wheeler, but four wheel มอเตอร์ไบค์ Yep. four wheel มอเตอร์ไบค์ชื่อเขานะ side by side มอเตอร์ไบค์หรือไม่ก็ four wheel มอเตอร์ไบค์หรือ for แบบ off-road and. off road แปลเป็นไทยก็ประมาณว่ามอเตอร์ไซค์4 ล้อค่ะโอเค thank Hey, you is this white one kind of like? โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปชมร้านเพื่อนเขานะเขามาเปิดแบบเป็นร้านเล็กๆอ่ะน่ารักอยากมีแบบนี้บ้างจังเลยอ่ะขายไอศครีมแล้วก็ปูตินนะคะเป็นอาหารปูตินเป็นอาหารที่แบบว่าคนแคนาเดียนเขาจะนิยมกินกันมากเลยนะปูตินมันจะมีแบบมันฝรั่งแล้วก็มีบางที่ก็จะใส่ไก่เนื้อไก่หรือไม่ก็เบคอนแล้วก็จะราดด้วยน้ำเกรวี่นะคะเขาเรียกปูตินนี่ค่ะร้านเขาเดี๋ยวหันกล้องให้ดูร้านน่ารักมากเลยอยากมีแบบนี้จังเลยอะค่ะเจ๋งดีอะนี่ค่ะเพื่อนๆนี่คืออาหารของเขาที่ชื่อว่าปูตินนะคะ Oh, there's the chicken strips too. thank you ก็จะมีหลักๆก็จะมีแบบเฟรนช์ฟรายนะคะแล้วก็มีชีสบางที่ก็จะใส่เนื้อสัตว์ลงไปแล้วก็จะราดด้วยน้ำเกรวี่นะคะบางที่ก็จะมีแบบไก่มีเนื้อไก่มีเบคอนนะคะเนี่ยค่ะปูตินค่ะปูตินthank you Good stuff. ไทยราดก็ไอศกรีมก็มีชิคเก้นอะไรนะ what do you call chicken strip เป็นเนื้อไก่ทอดอะค่ะคล้ายๆนักเก็ตนะแต่ว่าเขาจะชิ้นใหญ่กว่า Yeah. คล้ายๆนักเก็ต I only got a medium. คล้ายๆนักเก็ตชิคเก้นแต่ว่าเขาจะชิ้นใหญ่กว่านะประมาณนั้นนะ Let's get Jen. งั้นเดี๋ยวเราลองมาชิมให้ดูอร่อยเหมือนกันนะอันเนี้ยเป็นเนื้อไก่ทอดอะค่ะMm-hmm. Oh, there you go. Still got little minnows in there. Oh, yeah. Great. Oh, yeah. แก้วฟุกก็ป้อนพ่ออีกแล้วเห็นไหม not for mom นะ only for dad You want cheese? No?
refreshing, actually. โอเคกิ๊บมัมโอ้กุดเกิร์แรงกว่า Right in your hair. โอ้ damage But he's What that's is- not a few issues. Cheese stick.ชีสสติ๊กค่ะ Yeah, I don't have nothing much. ชีสสติ๊ก Radish. มันจะเป็นชีสอยู่ One ข้าง thing ใน I did, I put a snorkel kit in now. Is that like going to pizza sometime? So does that come out of your head or is that up inside? Comes out the back behind me. I Go on. put upgraded the tires on it. I upgraded my clutching. I did that. I didn't want to. Oh, did you? Yeah, I put the sport one on it. Gives you more Oh, you bottom end. changed the whole clutch out? Oh, yeah, more than that. That was fun. It was worth it. Yeah. The bottom end's better. So how's the seal on the clutch cover? Is it The rubber. That's got ค่ะตอนนี้มาถึงแล้วนะคะมาถึงที่เป็นที่ของคุณพ่อของไทล่าเขาซื้อไว้ในอนาคตจะมาสร้างบ้านตรงนี้จะขายบ้านที่มีอยู่แต่ต้องขายบ้านที่มีอยู่ก่อนถึงจะมาสร้างตรงนี้วันนี้มันจะมีเล็กอยู่ข้างในนะคะมีทะเลสาบอยู่ข้างในใหญ่เหมือนกัน ตอนนี้เขากำลังเตรียมอุปกรณ์ลงไปเพื่อจะไปตกปลากัน Hey, no film. No film. some illegal shit going on. Paparazzi! Santa was saying she's gonna get a video. เตรียมอุปกรณ์เนี่ยอยู่อุปกรณ์ตกปลาฝรั่ง Mhm. we call you ฝรั่ง you know in Thailand we call you ฝรั่ง white color blue eye blonde hair Oh yeah? What Yeah. do you call that? yeah ฝรั่ง or foreigner we call ฝรั่ง Foreigner. we call in Thai ฝรั่ง Talang? yeah ฝรั่งกำลังเตรียม So that must be a good thing. yeah it's a good thing That's because. Might take two of those. นี่หลานชาย That's because in the army, Mhm. when they were fighting over Vietnam,หลานลงไปละหลานชายลงไปละมีทะเลสาบอยู่ข้างนั้นค่ะเห็นไหมต้นไม้บังนะคะเขาว่าจะมาตัดต้นไม้ออกสักหน่อยนี่แหละในอนาคตเขาจะมาทำบ้านอยู่ที่นี่คุณสามี แต่ต้องรอให้ขายบ้านหลังเก่าให้ได้ก่อนนะไม่มีงบประมาณเดินมากลางทางมาเจอเห็ดนะคะไม่เจอเห็ดนะคะใครว่าไม่มีเห็ดเนี่ยแม่ย่าบอกเมื่อตอนนี้ไม่ใช่หน้าเห็ดนะแต่ว่ามันมีที่นี่มีเห็ดขึ้นนะคะเดี๋ยวเราก็ไม่มีความรู้เรื่องเห็ดนะเดี๋ยวเราจะเก็บลงไปให้เขาดูว่ามันกินได้ไหมเมื่อกี้หลานชายบอกว่ามีอยู่ดอกหนึ่งกินได้ที่เก็บไปเมื่อกี้นี้เห็ดเราเก็บมาได้กลิ่นของเขานะเราว่าไม่กินไม่ได้นะดอกนะแต่ว่าดอกเมื่อกี้ที่อยู่ในถุงเนี่ยเราว่ากินได้เพราะว่ามันจะต่างกันมันมีความต่างกันที่เราอธิบายไม่ถูกนะมันมีความต่างกับเห็ดที่เราสามารถกินได้แต่เราก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องเห็ดที่นี่นักนะเรามีความรู้แต่เรื่องเห็ดโคนแถวบ้านเราแถวนี้ไม่รู้ต้องไปถามคนที่รู้นะไปถามปู่ย่านะนี่ก็เห็ดอันนี้เหมือนกินได้นะแต่เราก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวเราเก็บไปให้เขาดูนั่นก็เห็ดนะคะเห็ดอยู่ตรงนั้นน่ะเห็ดเก่าแล้วโอนละเก่ามากแล้วหมดอายุแล้วสเน็กอันนี้เป็นสเน็กเบอร์รี่นะกินไม่ได้นะคะเป็นแบบว่าอะไรอะเป็นของป่ามันเหมือนบลูเบอร์รี่แต่มันไม่ใช่นะมันคือสเน็กเบอร์รี่แล้วก็เนี่ยต้นเขาต้องดูดีๆนะคะมันจะคล้ายกันนะคล้ายกันมากเลยแต่ว่าสีนี่เขาจะออกจะเป็นสีฟ้าๆน้ำเงินคลามหน่อยๆนะไม่เหมือนบลูเบอร์รี่นี่เขาจะออกดำนะค่อนข้างจะดำกว่าเป็นป่าเป็นพื้นที่ป่าติดกับเล็กนะติดกับเล็กตรงนั้นเห็นไหมเล็กอยู่ตรงนั้นป่ะพามาเดินป่าอีกแล้ว ชีวิตป่าชีวิตคนป่าเรียนรู้ที่จะอยู่กับธรรมชาตินะคนแถบนี้เขาจะชอบอยู่กับธรรมชาติอยู่กับป่าอยู่กับแม่น้ำอยู่กับป่าอะไรของเขาเนี่ยนะเขาจะชอบมากเลย
แถบนี้ไม่ค่อยมีตึกรามบ้านช่องใหญ่ๆโตๆหรอกมีแต่แบบป่าเป็นป่าจริงๆถึงละเดี๋ยวก่อนถอดรองเท้าเอารองเท้าคู่นี้มาใส่ลงไปไม่ได้แน่เลยหัวทิ่มถึงละถึงแล้วนี่ไงถึงแล้วค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวลงไปด้วยกันมันเป็นทางหินเห็นไหมลาดลงไปเป็นที่ของสามีค่ะตรงเนี้ยเขาซื้อไว้เขาบอกว่าเดี๋ยวอนาคตเขาจะมาปลูกบ้านอยู่ตรงนี้ต้องรอให้ขายที่ขายบ้านเก่าได้ให้ได้ก่อนนะไม่มีงบประมาณตอนนี้ ไม่มีงบประมาณมีแต่ที่แต่ไม่มีงบประมาณเล็กสวยมากเลยYeah, the river's just over there. Kind of around. Oh yeah, it comes in over there in the corner. Oh, that right there is the park? Yep, that's called the park right there. Okay, I thought that was a house. บ้านใครน่ารักอยู่ตรงนั้นฮูเฮาส์แด It's not a real big lake, but I mean, No, but it's decent. Like, Yeah. it's a nice little lake. yeah. I'd definitely be too. Across the road, there's another lake. Oh yeah? สวยใช้ได้อยู่นะ Oh, it's nice being out by the water. ใช่ละ I had her set there for a reason. แบบนี้แล้ว Yeah. เขาตัดไม้กันตรงนู้นเรามานั่งอยู่ตรงนี้ตัดต้นไม้กันอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนี้ดีกว่าวางเบ็ดไว้เขาวางเบ็ดไว้ตกปลาไว้เดี๋ยวค่อยไปดูเฮ้ยกินไม่ได้นะลูก no dangerous คำสิมัมอัพเมื่อวานนี้เราบ่นว่าร้อนใช่ไหมร้อนมากร้อนคือเขาร้อนเหมือนกับว่าปีนี้เหมือนกับร้อนทุบประวัติศาสตร์เลยเหมือนว่าไม่เคยร้อนอย่างนี้มาก่อนนะทีเนี้ยเมื่อวานนี้ร้อนมากแต่พอเช้าเนี้ยดันหนาวมากเลยเมื่อเช้าเนี้ยเลยต้องใส่เสื้อกันหนาวมาเมื่อกี้มันก็เย็นอยู่นะตอนนี้เริ่มอุ่นขึ้นกลางวันเริ่มอุ่นขึ้นคิสมัมไม่ใช่คิสคาเมล่าสวัสดีค่ะ Good girl สวัสดีค่ะ Good girl and kiss mom Good girl and kiss ผู้ชม kiss ผู้ชมจุ๊บ Good girl เดี๋ยวนอนมานอนดีกว่านอนกันดีกว่านอนกลางป่านอนกลางดินกินกลางป่าTyler eyes and nose where is nose Tyler nose where is nose oh that's mommy eyes too nose where is nose มากินไก่อะไรนะลืมชื่อ Chicken strip มั้งถ้าจำไม่ผิดก็ขออภัยนี่เอากระจับของเขามาด้วยซอสมะเขือเทศนั่นผมตรงอะไรอะทำผมตรงอะไรแฟชั่นเหรอลูกแฟชั่นหนูเหรออยู่ไหมวันหน้านี้ไม่ค่อยจะกินเนื้อสัตว์
กินแต่ผักบังคับป้อนกันซื้อมา5 ชิ้นกินร้อนๆจะอร่อยกว่า5 ชิ้น$10 5 ชิ้นแบบนี้250 บาทกินหน่อยแล้วหกหมดเลยลูกละหมดเลย250 บาทตกชิ้นละเท่าไหร่ตกชิ้นละ$2ชิ้นละ50 บาทนะชิ้นเท่านี้นะไม่ได้ชิ้นใหญ่มากนะแต่เมื่อวานได้กล่องเบลเลอร์เลย$10ไก่ทอดในร้านเขาเรียก grocery store นะวะแล้วเนาะคอมเมนต์ตกชิ้นละ50 บาทเมื่อวานนี้ได้มาที่ร้านที่เขาขายกับข้าวนะกล่องเบลเลอร์เลย$10แต่ว่ามันไม่อร่อยเหมือนแบบนี้นะอันนี้แบบนี้อร่อยกว่าแบบนั้นมันเหมือนแบบว่าเขาทอดมาหลายวันแล้วทอดซ้ำมาอุ่นอะไรอย่างเงี้ยรสชาติมันต่างกันแต่ละที่จะขายไม่เท่ากันนะราคาอาหารไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับสถานที่ด้วยนั่งกินน้ำมั่งกิ๊บปะมัมกิ๊บนี่ปะมัมถือให้กินไงหนูก็กินน้ำนี่ว่า no don't have to wash I wash for you already oh แต่น้ำหมดไม่มีน้ำกินลูกอยู่กลางป่าด้วยนะโชว์ผู้ชมกินน้ำยี่ห้ออะไรเนี่ยโฆษณาให้เขาหน่อยดิอร่อยไหมชื่นใจไหมชื่นใจไหมแต่ละชิ้นเขาก็จะไม่เท่ากันนะแต่เราสั่งมา5 ชิ้นนะกินไปแล้ว2 หรือ 3ไม่รู้เขาอาจจะแถมมาให้ชิ้นหรือเปล่าเราก็ไม่ได้ดูนะเพราะว่าเป็นเพื่อนกันไงเป็นคนที่มาเช่าบ้านคุณสามีอยู่เขาไปเปิดร้านอยู่ใกล้ๆตกชิ้นละ50 บาทมันสั่ง5 ชิ้นเขาคิดเป็น$10น่ะชิ้นละ$2มันก็50 บาทแต่ก็ยังดีกว่าวันนั้นที่สั่ง3 ชิ้นใช่ไหมน้องไก่3 ชิ้น$10 10 กว่าด้วย10 เท่าไหร่10 เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้$13ใช่ไหม$13 80 เซนอะไรนี่แหละแพงมากที่บนถนนนะที่ทางขับรถนะที่แวะปั๊มนะแต่อร่อยมากไก่เจ้านั้นอร่อยกว่าเจ้านี้อีกไก่ทอดเจ้านั้นเหมือนไก่เมืองไทยเลยรสชาติคล้ายเหมือนของเมืองไทยเลย
ไม่ได้กินเลยลูกแม่ยังไม่ได้กินเลยเอาออกแล้วโอ้เปียกหมดเลยเอาเปียกรองเท้าเปียกถุงเท้าแม่ด้วยจิ้มซอสอร่อยเดี๋ยวย้ายที่ดีกว่าร้อนละlet's go. Let's go. Here, here, there, there, here, there, and several from the back. Yeah. Sometimes they'll hold in Steve's pit, sometimes bakeries, wherever. That, you know what I mean? Kind of pick the closest. One here? Yeah. Oh, almost like a hard top type deal, right? Yeah, gotcha. บ้านญาติเขาอีกหลังนึงนะเนี่ย The recycled asphalt still has like that tar in it. Yeah, right. Sticky still a little bit. Just busted up, crushed the biggest head on top. Shot a bear right there before. You saw a bear before? I see last fourth time we come here. Oh yeah? I want to see again. I shot one over there before. Really? When you bought that? It's about 225 pounds. Wow. Yeah. That big bear. Good size anyways. I actually walked in the field towards it and I snuck up the bush line and I walked right up to it. Wow. Boom. My dad dropped me off in the truck and I just walked in the field and walked right up to it and shot it. This year I don't see that. Yeah, there's quite a few of them.กลับมาถึงบ้านแล้วเพื่อนๆ ไม่ได้ปลาสักตัวได้หอยมา 4-5 ตัว เปิดปาร์ตี้กันแล้วเตรียมตั้งโต๊ะตั้งเก้าอี้ต้นทานตะวันเขางามเชียหอมนิดหน่อยตัวนี้มาทีเดียวไปเดี๋ยวเราจะไปดูในบ้านกันป้าเดวมาแล้วลุงอาร์ตมาแล้วนี่เป็นพี่สาวของย่าไทล่านะ Take a look in there. That's for you. ไทล่าต้องนอนไปในบ้านกันดีกว่า หน้าตาน่ารักเชียวลูกเพื่อนเขาแหละ
คนนี้มีรักยิ้มที่เดียวกับเราเลย What's your name Mama with the teeth. What Mama with the teeth. Mama the tea Your name Yeah. Okay nice to meet you Hi. Hi Boom. What's your name Boom. What's your name Boom. Boom What is your name Boom. Your name Boom What? What? พูดอะไรไม่รู้ โอเค see you later thank you นี่เขาสตาร์ทแล้วเริ่ม What are ท these? Are these? That's jalapeno poppers for the wedding supper. Oh my. ำ wedding cake ค่ะ wedding Oh. cake Got it all over เรา Beverly's มา arm. ช้าไปหมดไปตกปลา อันนี้เป็นพริกฮาราพิโน่ I don't know. ใส่ครีมชีส แล้วก็แรปด้วยเบคอนนะคะ We're gonna have tonight now. อันนี้เป็น Well, อาหารเย็นคืนนี้ you got เบคโปเตโต้ Oh, Marilyn, here I bought a thing of 18. potatoes. Like you're gonna make Is that okay? โปเตโต้ potato Eh? salad. โปเตโต้สลัด Melanie got my macaroni already made up. She cooked it this morning for your เค้ก macaroni เวดดิ้ง salad. เค้กเขานะ แต่ว่าเขายังไม่ได้เล็กเดคอเรทนะ รอคุณแม่ของเจ้าสาวมาเดคอเรท Okay. Hamburger? คัพเค้ก wild turkey. Bill, do you have Oh, the you know who bacon? we จะเป็น went สี out ชมพูหรือเปล่า to take our cheese to go to get our cook? No. นี่ไงลาดิชฝรั่งก็จะ The มา one that the หั่น families แล้ว were ก็กิน sick. กินเป็นผักแกล้ม Oh, อะค่ะ Palm is here. That one. กินเป็นผักสลัดก็ได้ Well, Give just that one. back. He was in there Okay. with เนื้ some อย่าง hunters. กินกับของ Yeah, บาร์บีคิว you're right ก็ there. ได้ค่ะ กินเหมือนกับแกล้มอะค่ะ เหมือนผักแก Beverly, ล้ม Marilyn, is this all? I got sausage. อันนี้เป็นฮอทดอก ข้างในเป็นชีสแล้วก็พันด้วยเบคอนนะคะ And when I couldn't find เดี๋ยว it. เขาจะอบเข้าตู้อบ We probably don't need them sausage because there's ใช่ละ there's no already มี sausage. ไทล่า มีฮาวิแล้วก็มีแม็กซ์เวลแล้วมีอีกคนชื่ออะไรลืม ตอนนี้มีเด็กหลายคนเลย คนนี้ชื่อฮาวิ Are you this puppy missing her puppies? Kyla? Kyla? Thank you Here's another one. Oh, no, don't put it in. Oh, you don't need to put it in your mouth. Just hold it in your only hand. one honey. นะลูก Just hold it in your hand. There you go. ชอบกินผัก Try the loop with that one. คัพเค้กค่ะคัพเค้ก What do you mean the loop? Nice. I like that one. The flour. นี่แม่เจ้าสาวทำให้นะเนี่ยแม่เจ้าสาวเป็นคนทำ คุณย่าเป็นคนทำเบคเค้กออกมา ส่วนแม่เจ้าสาวเป็นคนเดคอเรทนะคะ They're both looking at it like, oh, you okay? She's gonna have nice background noise. ว้าวไดมอนด์ So what flavor are these? It's all just white. No, these are carrot. Oh, the cupcakes? We have Carrot? Carrot cupcakes. Why Carrot not? cupcake. Yeah, sure, they're good. ดูอันนี้ดูอันนี้โอ้ยมี It'll give you stamina. แฮปโก้ Not too much of that. You're gonna need เหมือน that. เหมือนทองเหมือนอะไรเขาตกแต่งหน้าเดคอเรชั่นเนาะเดคอเรชั่นสำหรับไอ้คัพเค้ก Tyla, where is she, Meryl? สปริงโคล How's the puppies? I left them outside for a bit and then I fed them. And then they were back in their bed. Did you say one of the babies was sick? Yeah, my brother's. Yeah, I guess got sick last night or something. Tyla got sick last night. Say come on in and sit down. Oh, Daddy forgot your shoes. How did Daddy forget your shoes? This one got electrocuted. Get him in trouble. Which one? Right here, look. Oh, the little squiggles up.
Something sure smells good.โอเคค่ะเดี๋ยวเราคลิปนี้เดี๋ยวเราจะต้องไปอัพโหลดแล้วเพราะว่า30 นาทีแล้วค่ะ ไม่รู้ว่าจะเกินกว่านี้ไหมเดี๋ยวต้องมีมันมีอีกคลิปหนึ่งต้องเอามาลงในนี้ด้วยน่าจะ30 กว่าแล้วมั้งโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะใช่ละเซ่บาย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  and kiss โอ้เดี๋ยวหลอดทิ่มตา kiss good girl ไปละ